เปลี่ยนไปดูภัยธรรมชาตินะครับเมื่อพายุโซนร้อนพัดถล่มที่จังหวัดนครราชสีมาส่งผลให้บ้านเรือนของประชาชนใน3ตำบลเสียหายมีต้นไม้โค่นล้มในบางพื้นที่รวมถึงไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างครับนี่เป็นความเสียหายหลังพายุฤดูร้อนพัดถล่ม3ตำบลของอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมานะครับมีลมพายุและฝนตกนานกว่า1 ชั่วโมงต้นไม้ล้มไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างบ้านเรือนประชาชนเสียหายหลังคาเนี่ยหายไปทั้งแถบเลยนะครับมีมากกว่า20หลังที่พังแบบนี้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าต้องใช้เวลากว่า3 ชั่วโมงถึงสามารถให้ปล่อยกระแสไฟฟ้าได้ตามปกติส่วนความเสียหายเดี๋ยวทางอบต.จะมาสำรวจต่อไปนะครับ